สวัสดีครับกินเที่ยวสุขใจบายมาเอชแนลนะครับวันนี้จะพามากินกับข้าวมื้อเย็นนะครับมื้อเย็นวันนี้นำเสนอเมนูป่านึ่งครับป่านึ่งกับน้ำจิ้มสามรสสูตรมาเอชแนลนะครับนี่น้ำซุปกับข้าวสวยร้อนๆนะครับพอดีช่วงนี้ไม่ได้ลงคลิปหลายวันนะครับพอดีทำงานว่างเลยป่านึ่งโอเคครับใครที่ยังไม่ได้กินข้าวก็เตรียมกับข้าวกับปลานะครับก็ข้าวปลามากินกับมาเอชแนลเนาะเลยก่อนอื่นเราแก้ข่าวก่อนครับนี่เลยเอาป่าเลยกาดครับกาดดอกทิมวันนี้กินกับข้าวสวยนะครับเปลี่ยนแนวสวยห้อนสุกห้อนกว่าวันนี้ขออนุญาตใจจอนกับซอมนะครับนี่คือข้าวสวยหลังจากเลิกงานครับมาเนอะกินข้าวครับล้างไม้ล้างมือไข่กินข้าวแรงก่อนมาเนอะข้าวกับปลาจิ้มนี่ครับข้าวโพดประกาศดอกคำโอ้น้ำซุปหอมครับ
ำใหญ่โอ้ตกจิ้มแซ่บครับเผ็ดส้มcon cỏแก้ขาวครับส่วนมากจะชอบกันเนาะปลานึ่งสุกครับกลางนะครับรสจืดได้นี่สักแรงเนาะทำงานเหนื่อยๆจืด
ครับเดี๋ยวปิดคลิปกันกำใหญ่ๆโอ้นะครับเนาะป่าเลยต้องหลากสายครับอันนี้ไส้มันจิ้มครับจิ้มสูตรเด็ดครับใส่เยอะเดี๋ยวปิดคลิปเลยคำใหญ่ๆนะครับโอ้เลยใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกดถูกใจช่อง My A Channel ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ผมเนาะเดี๋ยวปิดคลิปไปเลยกินกำนี้นะครับกำใหญ่ๆรับคลิปนี้ก่อนฝากให้แพ็กตัวอีนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับรับคลิปนี้ก่อนขอบคุณครับ